อยากถามอะไรถามเขาได้เรามีความรู้สึกยังไงตรงๆพูดเขาได้เลยตรงๆทั้งสองท่านจริงๆแล้วไม่มีคำถามแต่มีแต่ความแปลกใจค่ะ Amazing มากเพราะว่าสองท่านนี้เป็นต่างชาติใช่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเป็นคนที่ถ้าพูดไปแล้วถ้าเปรียบเทียบคนไทยเราอยู่ใกล้พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ใกล้มากเหมือนใกล้เกลือกินด่างแต่สองท่านนี้มาจากต่างทะเลไกลโพ้นมากแต่มาซึมซับเอาแล้วภายในไม่กี่วันคือหนูไม่ทราบว่าสองท่านนี้มากี่วันแต่รู้ว่าท่าทางจะสั้นมากแค่3 วันเองแต่ว่าสิ่งที่สองท่านนี้พูดคือจะบอกว่าโอ้โหฟังแล้วขนลุกอ่ะว่าคือคุณธรรมหรือธรรมที่สองท่านนี้ได้รับเนี่ยมันบางคนอย่างบัดพึกธรรมอยู่ในเส้นทางธรรมใกล้ชิดครูบาอาจารย์10-20 ปียังไม่ได้รับทราบถึงรสพระธรรมนี้เลยและสิ่งหนึ่งตอนแรกที่แปลกใจ Amazing มากว่าทำไมภายในเวลาอันสั้นนี้สองท่านนี้ถึงได้รับรู้ได้รับสิ่งที่เรียกว่าเป็นพระธรรมนะคะแล้วก็จะกลับไปใช้เขาเรียกว่าประโยชน์ส่วนรวมในที่สุดก็ได้รับทราบว่าเป็นเพราะว่าสองท่านนี้มีเมตตาธรรมค่อนข้างสูงเป็นผู้ให้เมื่อไหร่ท่านให้ก็จะเป็นผู้รับก็เลยไม่สงสัยว่าทำไมถึงได้รับเพราะว่าเขาเปิดใจค่อนข้างมากซึ่งต่างจากคนไทยจะมีนิสัยคับแคบแล้วไม่ยอมฟังใครสิ่งหนึ่งที่ประทับใจที่คุณเทโอพูดคือมันไม่ใช่ธรรมดาที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามามันคือเรื่องของเรื่องคือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันต้องมีอะไรที่ทำให้มาถึงและได้พบเจอกับท่านหลวงตาแล้วอีกอันหนึ่งที่ประทับใจคือสิ่งหนึ่งที่เทโอพูดว่า let it be ยอมรับ accept นี่คือมันจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายมากนะคะมันเป็นคำพูดสั้นๆแต่ทำได้ยากแค่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้ว let it beแก้ไขไปตามสถานการณ์เพราะว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับไปเขาเข้าใจถึงสัจธรรมนี้ได้ค่อนข้างดีกว่าคนไทยค่อนข้างเยอะมากเลยเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหไม่รู้จะพูดว่ายังไงค่ะหลวงตารู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกดีใจมากที่ได้มาวันนี้และได้สัมผัสถึงสิ่งที่ว่าสองท่านนี้ได้ทำแล้วก็เขาได้ประโยชน์ส่วนตนและจะกลับไปทำประโยชน์ส่วนรวมอีกสำหรับพุทธศาสนานี่สิ่งที่สาธุค่ะActually she has no question but she just expressed the feeling of like she was amazing that how can you are people that cannot understand Thai cannot speak Thai but you learn the Dhamma deeply in just a short period of time. It was different from Thai people that very close to the Dhamma and very easy to come to Luang Ta and learn. But they don't get what you have learned in just 2 or 3 days. So it's like she just know that because basically you have the mind of mercy with love and kindness. And everybody, and she said that she realized this is the like a fundamental in your heart. You have the mind like this. So that make you very more easy to learn the Dhamma. And what is more amazing for her is that it's not just only you learn yourself, but you're going to take it back. Like you're going to make a contribution, a willingness to help the people in the future when you're going back to your countries. So that's why she's quite impressed and was amazing that the foreigner like you have the heart like this. This is was
her expression. Okay. Buddhism is not about language, because she speaks a different kind of English than I learned. Dutch, speak Dutch. Then I speak Dutch and you speak Thai. But if you feel, the feeling is the same. So if we share some energy and we feel that, we don't need a language. So Luang Ta gave me an example. I was sitting somewhere next to him and he was talking in Thai. And then I didn't understand the story. So, but at one moment I asked the translator, I want to know. Because I felt there was something important, and I couldn't express my feeling. So I didn't want to explain, just he had to tell me what happened. So if you feel, you don't need a language. And the last question, first. It's okay. เขาบอกว่าสำหรับเขาแล้วการศึกษาเรียนธรรมะเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับภาษาเลย มันไม่เกี่ยวกับภาษาเลยมันเกี่ยวกับความรู้สึกฟีลจริงๆล้วนๆเลยอย่างเงี้ยคืออย่างมีคราวที่เขานั่งอยู่กับหลวงตาเนี่ยนั่งหลวงตาก็พูดภาษาไทยสอนธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าหลวงตาพูดว่าอะไรสอนอะไรอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกมันเกิดขึ้นที่เขาแล้วบางทีมันก็เกิดบางเคสเนี่ยบางทีผมยังไม่ได้แปลคือหลวงตาก็พูดใช่ไหมฮะแต่เขาฟีลแล้วล่ะเขารู้สึกแล้วแต่ว่าเขาอยากจะรู้ว่าหลวงตาพูดอะไรเขาก็จะบอกว่าเอ้ยหลวงตาพูดอะไรอ่ะคือความรู้สึกมันเกิดขึ้นแล้วแล้วผมก็จะอธิบายเขาฟังว่าสิ่งที่หลวงตาพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรอยู่เขาก็บอกอ๋อใช่เขาจะบอกงี้เขาจะบอกว่ามันตรงกับที่เขารู้สึกสิ่งที่หลวงตาสอนเพราะฉะนั้นภาษาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการศึกษาธรรมะเลยความรู้สึกเขาฟีลก่อนแล้วถึงจะมาอธิบายทีหลังว่าหลวงตาสอนอะไรนั่นคือสิ่งที่เขาเรียนเพราะฉะนั้นภาษามันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขาเท่าไหร่นะฮะ And the question about teaching in my country, I have to teach in my country because I come here and this is not a temple, it's a school. But it's a school for teacher. So he teach me how to teach. So if I don't teach, why I'm here? So if I go to Holland, I will teach because he learned me. Yeah, not for me, just to share and to let them feel, to let the other people feel the energy, and that's it. ก็เขาก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลวงตาสอนเขาไม่ใช่เพราะว่าให้เขาเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้เฉยๆแต่ที่นี่คือโรงเรียนสอนครูฝึกหัดครูนะเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยเรียนเพื่อที่จะไปสอนคนอื่นต่อไม่ใช่เรียนเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับใจเขานะที่ว่าเป็นการให้จะไปให้คนอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาเรียนไปเวลากลับไปแล้วเนี่ยเขาจะเรียนเพื่อจะไปบอกคนอื่นไปสอนคนอื่นต่อด้วยความรู้สึกด้วยการฟีลเหมือนกันไม่ใช่ด้วยภาษาหรืออะไรที่เราแปลอะไรเขาฟังเพราะฉะนั้นการสอนของเขาคือการฟีลออกมาจากใจครับ You have anything, Belinda? Yes, if each person can feel loving kindness being sent like a beam to their heart and to themselves, this is a gift what is very special for everyone. They can learn the Buddhist teachings as well as receive loving kindness.
So I think it's amazing chance for every person to receive this, and I feel that you're very lucky, everyone who's here, because when we have to go back to our country, I'll be thinking how lucky all of you are here, but we can still teach with learnings from what Long To has taught us and some audio-visual CDs and DVDs. I'm hoping will be translated in English as well, maybe into Dutch, and that would be good also. But yes, to be able to receive loving kindness from the Buddha as well as the teachings, this is very helpful for people, everyone, and many people haven't had the opportunity to know about the benefits of Buddhism all around the world, how it can make life so good and not suffering, and to learn about the world. And it's just an amazing chance for everyone to receive this loving kindness as well as the knowledge. Yeah. เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าการที่ได้เข้ามารู้จักพุทธศาสนาค่ะทำให้เขาได้สัมผัสความรักความเมตตาจริงๆค่ะแต่การที่ได้เรียนข้อธรรมอะค่ะมันเป็นไปเพื่อการส่งต่อธรรมช่วยเหลือคนอื่นเขารู้สึกว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยโชคดีมากจริงๆเพราะว่าตัวเขาจะต้องกลับออสเตรเลียแต่ว่าพวกเรายังได้อยู่ที่นี่แล้วเขาก็จะกลับไปส่งต่อธรรมเนี้ยค่ะช่วยเหลือคนที่ออสเตรเลียค่ะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่ามันก็ที่นี่มีสื่อที่แปลเป็นภาษาอังกฤษมี YouTube มีซีดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นโชคดีของเราที่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ฟังธรรมตลอดค่ะแล้วก็เขาก็พูดถึงสื่อธรรมะในรูปแบบภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเมื่อกี้เขากระซิบบอกว่าเนี่ยคุณลองสังเกตสิว่าเบรินดากับเขาเนี่ยก็สอนไม่เหมือนกันนะการพูดถึงสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันของเขาเนี่ยอย่าง love and kindness ที่เขารู้สึกออกมาเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ของเทลเขาก็จะให้รู้สึกว่าให้รู้สึกฟีลมาเพราะอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าครูแต่ละคนไม่เหมือนกันหลวงตาก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นขณะที่เบรนด้าพูดเขาก็เรียนรู้ด้วยเขาก็เรียนรู้สิ่งที่เบรนด้าบอกด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างคนต่างเขาก็เรียนรู้ไปเงี้ยทุกคนก็เรียนรู้อาจารย์เขาก็เรียนรู้อาจารย์อีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ยสังเกตสิว่าผมก็เรียนรู้เขาอยู่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แสดงว่าเตโอฉลาดมากนะความจริงเตโอกับปรินดาคล้ายๆกันเขาฉลาดมากคือเขาครูพักรักจำตลอดเวลาเลยแต่เหมือนอย่างที่หลวงตาสอนพวกเราอ่ะให้ครูพักรักจำตลอดเวลาครูพักรักจำหลวงตาด้วยท่านอื่นๆที่ออกมาสอนด้วยแล้วก็ผู้ที่มาส่งธรรมด้วยรวมทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆให้เรียนรู้ครูพักรักจำจากทั้งที่ตาเห็นที่หูได้ยินและความรู้ความสัมผัสภายในให้ครูพักรักจำว่าหลวงตาสอนยังไงคนอื่นถามแล้วหลวงตาสอนยังไงแล้วเราลองตั้งคำตอบเองว่าจะตอบเหมือนอย่างที่หลวงตาตอบไหมแต่หลวงตาตอบไม่เหมือนอย่างที่เราตอบเขาก็จะมาถามหลังใหม่ว่าทำไมหลวงตาจึงตอบไม่เหมือนอย่างที่เขาคิดว่าจะตอบแบบนี้ทำไมหลวงตาตอบแบบนั้นพวกนี้ฉลาดมากผู้ที่เรียนรู้ได้เร็วเนี่ยเขาจะแบบเนี้ยเขาก็จะเรียนรู้ไปเลยจากที่หลวงตาสอนและเรียนรู้จากผู้มาถูกสอนเป็นนักเรียนที่มาว่าคนนี้ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคนนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้คนนี้จึงเป็นอย่างนั้นคนนั้นจะมาจึงทุกอย่างนี้ทุกอย่างนั้นทำไมคนนี้จึงเข้าใจคนนี้ไม่เข้าใจเขาก็จะเรียนรู้ไปเลยแล้วหลวงตาสอนอย่างไงแล้วเวลาเขาถามแล้วหลวงตาตอบอย่างไงทำไมมันตอบไม่เหมือนกับที่เขาตั้งใจว่าเราจะตอบแบบนี้แต่หลวงตาตอบไม่ตรงดังนั้นเขาเรียนแบบเนี้ยมันก็จะเหมือนเรียนกับอย่างที่อาจารย์อาทิตย์แล้วก็หมอนิเวศเรียนเนี่ยพวกเนี้ยอย่างมุ้ยเนี่ยอาจารย์มุ้ยพวกนี้เร็วฉลาดก็คือเรียนรู้จากสังเกตตลอดเวลาลูกตาสอนยังไงตอบยังไงทำไมลูกตาจึงตอบแบบนี้แต่เนื่องจากผู้หญิงจะเสียเปรียบคืออาจารย์ผู้หญิงจะไม่มีโอกาสมาถามหลังใหม่ได้ง่ายๆแต่พวกอาจารย์ผู้ชายมันจะง่ายอย่างเตโออย่างอาจารย์อาทิตย์อย่างหมอนิเวศเนี่ยอาจารย์ผู้ชายหมอศิระเขาก็จะมาถามหลวงตาข้างหลังใหม่เวลาอยู่อุปถากเขาก็จะถามว่า
ทำไมหลวงตาจึงตอบลูกศิษย์แบบนี้ตอนที่เขาคิดว่าจะตอบแบบนี้ แต่ไม่ได้ตอบแบบนี้ มันจะไปฉีกแนวไปแบบนี้เขาก็จะเมื่อไหร่ที่หลวงตาตอบไม่ตรงคำถามที่เขาตั้งไว้อะเขาก็จะมาถามหลังใหม่แล้วหลวงตาก็ให้เหตุผลว่าที่ตอบคนนี้เป็นแบบนี้เพราะว่าในใจเบื้องหลังของความคิดความรู้สึกของเขามีเบื้องหลังแบบนี้มีอวิชชาแอบแฝงแบบนี้มีอัตตาตัวตนอวิชชาแอบแฝงแบบนี้เนี่ยเขาเลยพูดออกมาแบบนี้เขาเลยมีความรู้สึกแบบนี้หลวงตาเลยแม้แต่เขาพูดแบบนี้หลวงตาก็เลยไม่ตอบไปตามที่เขาพูดเพราะว่าปากเขาพูดอย่างหนึ่งแต่ในใจเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นครูผู้สอนก็จะต้องสังเกตแววตาท่าทางคำพูดและจิตใจของผู้นั้นว่าปากกับใจเขาตรงกันหรือเปล่าว่าเวลาเราจะตอบอะเมื่อเราเห็นว่าปากกับใจเขาไม่ตรงกันเราจะตอบตามที่ปากเขาพูดหรือจะตอบตามที่ใจเขาเป็นตรงนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะเรียนรู้ไปเลยเรียนรู้ทั้งอาจารย์ด้วยเรียนรู้ลูกศิษย์ด้วยแล้วก็เรียนรู้เพื่อไปเป็นครูเขาเนี่ยอันไอการเรียนรู้เพื่อเป็นครูเขากับเรียนรู้เพื่อจะมากักตุนไว้ตัวเองให้ตัวเองอ่ะเป็นอะไรรู้เห็นได้เป็นอะไรมันความโลภก็หาตัวแต่ความรู้เพื่อไปเป็นครูเขามันเร็วมันรวดเร็วกว่าเยอะมากเป็นผู้ให้เมื่อเขาเป็นผู้ให้สิ่งเขาได้ความรู้ความเข้าใจมันเลยได้แบบเป็นความรู้ของครูแล้วเนี่ยถ้าเราฝึกเป็นผู้ให้เราก็จะมีความรู้ที่เร็วรวดเร็วแล้วเราก็สามารถได้รับธรรมกระแสธรรมจากพุทธะที่มีทั้งภายนอกภายในรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกระแสธรรมแห่งพุทธะมีอยู่แล้วในภายนอกในอนันตจักรวาลกระแสแห่งพุทธะนี่เคยอยู่แล้วในธาตุขันธ์พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหมดอยู่ในสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ในเราด้วยแต่เมื่อเราคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึงแต่ตัวเองมีแต่ความแคบนึกถึงตัวเองมาเลยเหมือนกับสร้างกระจกกันกระสุนมาสร้างห้องกระจกกันกระสุนมาไว้ในใจเราทำให้ธรรมชาติภายในกับภายนอกไม่เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งที่ธรรมชาติของความเป็นพุทธะภายในใจซึ่งเป็นความไม่ปรากฏรูปลักษณ์ไม่ปรากฏตัวตนกับธรรมชาติรู้ที่เป็นพุทธะภายนอกไม่ปรากฏรูปลักษณ์ไม่ปรากฏตัวตนแม้แต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกจะดับขับปรินิพพานไปแล้วแต่ธรรมชาติของธาตุรู้ที่เป็นพุทธะก็ยังอยู่ในธรรมชาติเดียวกันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเดียวกันเปรียบเหมือนเป็นความว่างเดียวกันทั้งภายในและภายนอกแต่เมื่อเราคิดถึงแต่ตัวตนคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึงแต่ตัวเองอัตตาตัวเองเป็นความโลภก็หาตัวเราจึงจมอยู่แต่ในความทุกข์เพราะห้องกระจกในใจเราเหมือนห้องกระจกกระสุนมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆมันไม่แตกออกทำให้ความรู้ของพุทธะซึ่งรวมอยู่ในความว่างธรรมชาติจักรวาลเนี่ยซึ่งไม่ปรากฏรูปลักษณ์อะไรเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติความว่างเปล่าจักรวาลมันไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้เหมือนคนที่สร้างห้องกระจกกั้นไว้แล้วตัวเองอยู่ในห้องกระจกไม่เคยเปิดห้องกระจกออกไปภายนอกเลยเขาอยู่แต่ในนั้นเขาก็อึดอัดตายด้วยความทุกข์เมื่อไหร่ที่เหมือนศาลาของเราเนี่ยเป็นศาลาเปิดโล่งไม่มีฝากั้นก็จะรู้สึกมันเย็นสบายอากาศถ่ายเทมันก็เป็นสุขตลอดเวลานั่งเป็นสุขนอนก็เป็นสุขอยู่ก็เป็นสุขเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทลมเย็นมันก็เป็นเช่นนี้ธรรมชาติก็เป็นเช่นนี้ธรรมชาติของพุทธะภายในใจกับภายนอกไม่ได้แบ่งแยกภายในภายนอกเป็นธรรมชาติเป็นความว่างเดียวกันเป็นธาตุรู้เป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในความว่างเปล่าของธรรมชาติเป็นความว่างเปล่าเดียวกันไม่ได้แบ่งแยกภายในภายนอกเพราะฉะนั้นถ้าเห็นแก่ตัวมีแต่ตัวตนมีแต่ตัวเองมันเลยจมอยู่แต่ในความทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพเพสังขารานิจจาสังขารที่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันไม่เที่ยงหรอกสังขารธรรมดาและสังขารที่ยึดมั่นถือมั่นมันไม่เที่ยงเป็นนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงเป็นอนัตตาสัพเพธรรมะสัพเพสังขาราทุกขาสังขารนั้นเป็นทุกข์เป็นทุกข์สัพเพธรรมานัตตาธรรมที่เป็นสังขารและวิสังขารไม่ใช่อัตตาตัวตนเป็นอนัตตาสัพเพธรรมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวลไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์
ไม่ควรเลยที่จะหลงยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์มันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้หรอกเพราะผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ช้าก็ดับไปทีละคนดับไปทีละชีวิตดับไปทีละชีวิตทั้งจิตก็มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหาได้มีจิตเป็นตัวตนรูปลักษณ์ที่เที่ยงแท้ไม่ส่วนร่างกายก็เสื่อมไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายผุพังสลายไปแล้วทีละคนละคนละคนไม่มีอะไรเลยที่จะยึดมั่นเป็นตัวเราเอาตัวเราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดได้ความฝืนสัจธรรมความจริงจึงเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกเข้ามาอยู่ในระยะเวลาอันสั้นแต่ฝรั่งสองคนเนี่ยเขาก็สามารถเข้าใจสัจธรรมความจริงนี้ด้วยใจเพราะเขาจะต้องไปเป็นครูบอกสอนผู้อื่นแบบนี้เหมือนกันเขาจะต้องสอนออกไปจากใจไม่ใช่เก็บความจำไปสอนผู้อื่นถ้าผู้สอนยังเป็นทุกข์แสนสาหัสด้วยความยึดมั่นถือมั่นแล้วจะไปสอนผู้อื่นให้ปล่อยวางได้อย่างไรจะไปสอนผู้อื่นให้สิ้นความยึดมั่นถือมั่นให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างไรดังนั้นเนี่ยผู้สอนเนี่ยจึงบรรลุธรรมก่อนผู้ถูกสอนผู้ที่จะเอาแต่ผู้สอนเป็นผู้ให้จึงต้องเป็นผู้ที่รู้ธรรมเห็นธรรมก่อนเพราะสอนเขาอย่างไรใจของผู้สอนก็ต้องเป็นอย่างนั้นใจของผู้สอนเป็นอย่างไรก็สอนเขาอย่างนั้นผู้ที่สอนด้วยใจเป็นผู้ให้ด้วยใจจึงพ้นทุกข์ไปก่อนใครช่วยแปลหรือเปล่าเข้าใจไหมFor every person here or around the world, if you open your heart to Buddha and to a good Buddhist teacher, whether it's Langta or you have other ones that if you can't access Langta, but hopefully you can, any knowledge of Buddha and loving kindness, it can make a real difference to your world, can be happy and have knowledge about life, and it's a gift so that you don't have to suffer as much at all in the world, and you can have amazing knowledge and experience. So when you have the chance to learn from Langta, it's very good for your life and knowledge, and I think everyone is very lucky here. I would be able to learn a lot from each of you, what you've learnt. I'm amazed by all the things you do with the chantings and the different knowledge. But I just feel if I'm talking about loving kindness, it is something amazing to be able to experience and also to give to other people. ดร.บรินดารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหนอะค่ะก็จะเมื่อนึกถึงหลวงตานึกถึงพระพุทธเจ้าอะค่ะก็จะสัมผัสได้ถึงความรักความเมตตาความรู้ต่างๆสัมผัสได้ค่ะสิ่งที่เขาเรียนรู้ก็คือมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทุกข์แบบนั้นเมื่อกี้ที่คุยกันหลังไมค์คือเขาเข้าใจสิ่งที่หลวงตาพูดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกข้างในจริงๆที่เขาพูดที่หลวงตาพูดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นสิ่งที่เขาเคยแชร์มาก่อนหน้านี้ค่ะแล้วทุกคนนะคะก็สามารถสัมผัสถึงสิ่งนี้ได้สัมผัสถึงความรักความเมตตาแล้วก็สามารถเป็นผู้ส่งผ่านธรรมให้คนอื่นได้เหมือนกันค่ะ Lungta told you about holding, and he told it like you create a bulletproof room in your heart. I earlier called it a cocoon by somebody, and you create your own world, and you think you live in peace, but still you live in your mind. You create your own world. So, if you open the room, just open the room, let it go, then you will experience the real peace. And don't be afraid. Don't be afraid. You just have to open it.
ก็ที่ผมแปลเมื่อกี้เขาก็บอกว่าหลวงตาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการยึดแล้วก็เหมือนกับว่าสร้างห้องเป็นห้องกระจกกันกระสุนนะสำหรับเขาเนี่ยเขาจะเรียกเป็นโคคูนก็คือเหมือนกับเปลือกสร้างเปลือกหุ้มสร้างเปลือกหุ้มก็คือเหมือนกันแล้วพวกเราพยายามจะสร้างห้องตัวเองเอาไว้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะเก็บรักษาอะไรบางอย่างในห้องนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าก็เราต้องเปิดออกมายอมรับความจริงยอมรับสิ่งที่มันเป็นไปเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยอมรับความจริงถ้าเราไม่ยอมออกมาจากห้องว่างที่เราไปสร้างไว้เองเนี่ยมันก็จะมีแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นการยอมรับและอย่ากลัวที่จะต้องเปิดตัวเองออกมารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงนี่คือหนทางที่ถูกต้องครับแล้วได้ยินปริญญาที่สอนลูกศิษย์หลวงตาที่แกลลี่อยู่คำหนึ่งหรือที่เนี่ยน่าสนใจที่เขาบอกว่าไม่ทราบว่าเราจะยึดมั่นถือมั่นอะไรไปทำไมเพราะเราทุกคนเนี่ยก็ต้องตายไปเมื่อเราก็จะต้องตายดับไปจากทุกสิ่งแต่ทำไมเรายังยึดมั่นถือมั่นยังอยากได้อยากเอาอยากเป็นอยู่ไปทำไม But you say that's why holding why you have to hold everything with you Would you please talk to those people in this hall that is still holding even old age or anything still holding and holding but how can you not holding would you please share your experience of learning about that I think Langta can speak better on this subject, or probably many people. But I've learned a bit about learning from Buddha and loving kindness. If you focus on that, and you know about impermanence, and everyone is in the same situation, that we're alive a certain amount, and then we all have to pass away. But if you have loving kindness in your heart from Langta and Buddha, and then you can find that you feel safe and you don't have to worry about the death or future if someone is terminally ill, if they're in that situation. Yes, so I learnt that the Buddhism can help people a lot if they're very unwell, as well as helping all the healthy people. Yeah. ดร.เบลินดาพูดว่าพวกเราทุกคนนะคะต้องเผชิญสิ่งเดียวกันคือทุกคนจะต้องตายและไม่มีสิ่งใดเลยที่ยั่งยืนถาวรแต่การที่เราสามารถสัมผัสถึงความรักความเมตตาจากหลวงตาจากพระพุทธเจ้าอะค่ะมันทำให้หัวใจรู้สึกมันรู้สึกปลอดภัยมั่นคงแล้วก็ไม่ต้องกลัวความตายค่ะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากพุทธศาสนาว่าเมื่อมีความมั่นคงในจิตใจมันไม่จำเป็นต้องกังวลใดๆความจริงก่อนที่เขาจะมาถึงหลวงตาที่เนี่ยปริญญาเขามีความทุกข์มีความกังวลมากเพราะเขามีโรคอยู่เขาป่วยหนักอยู่ตอนนี้ความทุกข์ความกังวลเขาเนี่ยมันก็เหมือนหมอจุงจิงตอนแรกก็มีความทุกข์ความกังวลมากสุดท้ายเมื่อได้มาฟังพระธรรมความทุกข์กังวลจากความรักเขาสัมผัสได้จากความรักของพุทธเจ้าและหลวงตาความรักความเมตตาเขาก็ความทุกข์กังวลความกลัวตายความกลัวที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยความกลัวที่จะต้องแตกดับเจ็บป่วยทุรนทุรายอะไรมันก็หายไปจากใจเขาก็เชื่อว่าเพราะว่าเขามีความศรัทธา
เต็มเปี่ยมในความรักความเมตตาจากพุทธเจ้าและจากหลวงตาเขาก็จะสามารถอยู่กับมันได้จนถึงวันสิ้นสุดด้วยความไม่ห่วงไม่กังวลเมื่อก่อนเขาไม่รู้ว่าจะอยู่กับอะไรเดี๋ยวนี้ใจเขามีเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ใจของเขาพระธรรมก็อยู่พระธรรมก็ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ของเขาหลวงตาก็อยู่ที่ใจของเขาสรุปแล้วคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจของเขาหมดเขาจึงหมดกังวลใจเขาก็เลยสงบแล้วกลายเป็นเมื่อใจเขาสงบหมดความกังวลเขาก็เลยกลายเป็นใจที่มีความรักความเมตตาต่อผู้อื่นขึ้นมาแทนที่เป็นขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ I just have to say, as a doctor, I would still say, of course, for people to have treatment if they're unwell, but when you've got Buddhism as well and the loving kindness and a really good teacher, it makes a real difference as well. So I've been very lucky to be able to come here and learn from Longta. Thank you. อะไรนะเขาขอพูดในฐานะที่เป็นหมอค่ะก็คือปกติก็จะรักษาร่างกายแต่เขารู้สึกว่าการรักษาจิตใจแล้วก็การได้รับความรักความเมตตาที่แท้จริงจากครูบาอาจารย์นะคะสิ่งนี้คือการรักษาที่แท้จริงก็คือรักษาใจส่วนร่างกายก็รักษาไปตามเหตุปัจจัยเหลือสิ่งอื่นใดคือรักษาใจได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาใจเขาเป็นพุทธะเป็นธรรมะเป็นสังฆะที่ใจแล้วเนี่ย I was just going to ask Longta how I've noticed that many doctors come here. Is that correct? ว่าเขาถามว่ามีหมอมาที่นี่เยอะเลยใช่ไหมที่จะมาเรียนธรรมะกับหลวงตาเนี่ยฮะอยากให้หลวงตาตอบลูกศิษย์หลวงตาเป็นหมอเยอะมากเป็นหมอเป็นแพทย์เยอะตั้งที่รักษาคนแล้วก็เป็นหมอฟันที่เป็นทันตแพทย์เป็นเภสัชเยอะมากเลยหลวงตามีความรู้สึกว่าแพทย์รักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งร่างกายคือแพทย์มีหน้าที่รักษาความเจ็บป่วยความบรรเทาทุกข์ทำให้หายจากทุกข์ทางกายส่วนถ้าแพทย์นั้นเองหายจากความทุกข์ทางใจหายจากความป่วยโรคทางใจด้วยโรคของความทุกข์เขาก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นมากเพราะแพทย์รักษาโรคความเจ็บไข้ได้ป่วยความทุกข์ทางกายให้หายป่วยแล้วเนี่ยให้หายทุกข์แล้วยังสามารถรักษาคนไข้รักษาผู้อื่นให้หายจากความเจ็บป่วยหายจากความทุกข์ทางใจด้วยก็ได้ประโยชน์สองต่อเพราะคนที่มีความทุกข์ทั้งหลายในโลกนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ก็คือมีความทุกข์ทางกายและความทุกข์ทางใจนี่แน่เมื่อเป็นหมอรวมอยู่ในตัวคนเดียวกันตั้งความสามารถรักษาทางกายและรักษาทางใจด้วยจะสุดยอดประเสริฐเลยนั้นหลวงตาจึงมุ่งสอนแพทย์จำนวนมากเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถรักษาโรคทางกายและโรคทางใจโรคทางกายก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามีหมอทั้งหลายจำนวนมากรักษาได้แต่ถ้ารักษาโรคทางป่วยทางกายด้วยและรักษาโรคป่วยทางใจด้วยหายากที่สุดแล้วทั้งหมอเองก็หายจากความป่วยทางใจด้วยหมอก็จะสามารถพูดกับคนไข้ให้เขาเนี่ยรู้เหตุแห่งทุกข์และดับทุกข์ทางใจได้ด้วย